เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆหลับตาสักข้อลูกพอสบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับพอสบายแค่ขนตาสัมผัสกันแตะกันเหมือนเพเยอนิดปุบปลือนิดพอสบายแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในคนในสัตว์ในสิ่งของในธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ทำละหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องพันธนาการของชีวิตเลยทำตัวของเราให้มันสบายให้มันผ่อนคลายให้ใจใสๆแช่มชื่นเบิกบานแล้วเราก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเหมือนลูกโป่งนั่นแหละกลวงภายในเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายลูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไปนะจ๊ะคราวนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆภายนอกให้มารวมหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้นนำมาขึงให้ตึง
จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นและก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานทางที่จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นทางของพระอริยเจ้าที่เราเรียกว่าอริยมรรคเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์เรียกว่าวิสุทธิมรรคเป็นทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเรียกว่าวิมุตติมรรคหมายเอาเส้นทางสายกลางภายในนี้อันเดียวกันแม้มีชื่อเรียกแตกต่างกันกันไปก็ตามได้มีจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อท่านคลายความผูกพันในทุกสิ่งแล้วเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นต้นรวมไม่มีสาระแก่นสารอะไรไม่มีประโยชน์ที่จะไปผูกพันเพราะดับทุกข์ไม่ได้แถมเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ความทรมานของชีวิตเป็นเหตุให้เวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏเพราะฉะนั้นให้คลายความผูกพันพอท่านคลายความผูกพันแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละแล้วก็เห็นแผนผังชีวิตคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวแล้วเห็นดวงธรรมใสๆเห็นกายภายในซ่อนๆกันอยู่เรียกว่ากายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเวทนาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าน่าสงสารคือเห็นที่ตั้งแห่งความสุขความทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์แล้วก็เห็นธรรมในธรรมจิตในจิตกายเวทนาจิตธรรมก็คือเห็นแผนผังของชีวิตอยู่ภายในซ่อนๆกันอยู่กายในกายก็มีกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดกายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์กายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพกายธรรมโคตภูซ้อนอยู่ในกลางกายอารูปภพกายธรรมปโสดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภูกายธรรมพระสกิทาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบันกายธรรมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีกายธรรมพระอรหันต์ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามีทุกกายมีทั้งหยาบละเอียดกายหยาบกายละเอียดรวมนับมารวมกับกายมนุษย์หยาบก็เป็น18กายซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไปก็เรียกว่าแผนผังของชีวิตจะต้องเป็นอย่างเนี้ยมีอย่างเนี้ยทุกคนในโลกไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็มีแผนผังชีวิตอย่างนี้
จะเชื่อหรือไม่เชื่อจะรู้หรือไม่รู้ก็เป็นอย่างนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเข้าไปเห็นแจ้งแล้วท่านก็รู้แจ้งโดยวิธีการหยุดนิ่งเมื่อท่านเห็นแจ้งรู้แจ้งแล้วก็หลุดพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เข้าถึงเอกันตบรมสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เจือปนเลยเป็นสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณภายหลังจากนั้นก็นำความรู้นี้มาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนให้แด่ผู้มีบุญทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์เทวดาทั้งหลายเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ในตัวเราเหมือนกันมรรคผลนิพพานจึงไม่พ้นสมัยแต่ว่าใหม่เสมอเพราะมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละไม่ใช่อยู่นอกตัวจะเข้าถึงได้ก็โดยการหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าวและก็เป็นวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติก็ต้องการแสวงหามรรคผลนิพพานนี่แหละส่วนเรื่องการทำมาหากินแค่เป็นเรื่องประกอบเรื่องอาศัยที่จะให้ได้ปัจจัย4ได้อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคมาหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายชีวิตเราให้ชีวิตของเราดำเนินต่อไปได้เหมือนไฟที่ต้องเติมน้ำมันต้องเติมกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำมาหากินแค่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หาปัจจัย4มาหล่อเลี้ยงสังขารดังกล่าวแต่วัตถุประสงค์ชีวิตเมื่อชีวิตดำรงอยู่ได้เป้าหมายคือการทำพระนิพพานให้แจ้งเพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ทุกชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างนี้เท่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เป็นพระเป็นโยมก็ตามพระเณรเถรชีวสุปฏิฆาคฤหัสถ์ชาติในภาษาไหนก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่พระจะมีโอกาสมากกว่าโยมที่ไม่ต้องทำมาหากินมีโอกาสว่างในการทำความเพียรฝึกใจให้หยุดให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ได้มากกว่าโยมเพราะโยมต้องทำมาหากินมีเครื่องกังวลเยอะมีปัญหาให้แก้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีเวลาว่างสำหรับการแสวงหามรรคผลนิพพานที่มีอยู่ในตนและอย่างน้อยแสวงหาพระรัตนตรัยภายในซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตในทุกๆครั้งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้และเราก็จะได้เดินถูกทางอยู่ในลู่ชีวิตของบัณฑิตนักปราชญ์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นต้นโดยเฉพาะอยู่ในร่องในรอยพระบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านย่างพระบาทขวารอยท่านอยู่ตรงไหนแล้วก็ย่างเท้าขวาท่านย่างพระบาทซ้ายแล้วก็ย่างเท้าซ้ายเดินตามรอยนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ถูกหลักวิชาแล้วก็ให้ถู
ถูกวัตถุประสงค์ของพรรษานี้ที่จะตั้งใจเป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมพรรษาแห่งการติวเข้มในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ดังกล่าวนะจ๊ะเพราะนั้นเราก็รวมใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราก็อย่ากังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7จนเกินไปแต่เราต้องรู้จักไว้ว่าอยู่ในกลางท้องเหนือจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองขึ้นมา2 นิ้วมือต้องรู้จักเอาไว้เมื่อเรารู้จักแล้วเราก็ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ตรงเนี้ยกลางท้องจำง่ายๆโดยกำหนดบริกรรมมาในมิตขึ้นมาในใจคือสร้างมโนภาพว่าภายในกลางท้องมีของกลมๆใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วเหมือนมะนาวเหมือนผลส้มผลแตงโมอะไรอย่างนั้นลูกปิงปองลูกก๊อปอะไรนะกลมๆแต่ว่าใสๆขนาดไหนก็ได้ใจใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบนึกถึงของใสๆก็จะทำให้ใจเราปล่อยบริสุทธิ์ผ่องใสตามไปด้วยของกลมๆเนี่ยมันนึกง่ายไม่เหมือนนึกถึงเสื้อผ้ามันมีหยักมีงอมีแขนมีขามยากและเป็นของสากลเลยที่ทุกคนสามารถนึกถึงได้คล้ายกับเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศซึ่งกลมๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ก็ให้ใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรที่เจริญแล้วไม่มีตำหนิเลยกำหนดคือนึกสร้างขึ้นมาเมื่อเรากลืนเข้าไปในท้องกลืนของใสๆกลมๆหรือโคตรเพชรใสๆอยู่กลางท้องตรงนี้นะจ๊ะเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราจะได้ไม่ฟุ้งออกไปข้างนอกไม่ไปคิดเรื่องอื่นเพราะเรามีความคุ้นกับการคิดเรื่องอื่นมาทุกวันเลยตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอนแม้หลับยังเอาไปฝันอย่างนี้ตื่นหลับฝันแล้วคุ้นกับเรื่องภายนอกเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งการนึกถึงสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่เคยทำให้เราใจโล่งโปร่งเบาสบายเลยกายก็ไม่เบาใจก็ไม่เบาเราไม่รู้จักเลยซ้ำว่าโล่งใจเป็นยังไงแต่ว่าขอยืมคำนี้มาใช้เมื่อเราหายอึดอัดบางเรื่องโล่งใจโปร่งใจเนี่ยเราขอยืมคำนี้มาใช้เมื่อเราคลายหรือประสบหรือพ้นจากปัญหาแรงกดดันของชีวิตหรือความทุกข์มันลดลงแวบหนึ่งแล้วก็โล่งใจโปร่งใจเรามักจะเอาคำนี้มาใช้แต่ความเป็นจริงเรายังไม่รู้จักเลยโล่งใจโปร่งใจเบาใจสบายใจจะใช้แต่เมื่อใจมันกลับมาอยู่ที่ตั้งดังเดิมที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7และใจมันหยุดนิ่งๆได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละเราจึงจะรู้จักคำว่าโล่งโปร่งเบาสบายอย่างแท้จริงคือกายเนี่ยมันจะเบาเหมือนจะเหาะจะลอยได้ไม่เกี่ยงน้ำหนักตัวเราขนาดไหนก็ตามถ้าใจหยุดนิ่งดีกลางกายตรงฐานที่ 7โดยนึกถึงดวงใสๆดังกล่าวนั่นแหละพอถูกส่วนเข้าแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละจะโล่ง
โปร่งเบาสบาย ตัวเนี่ยมันจะขยายพองโตขยาย แล้วก็หายกลมกลืนไปกับบรรยากาศ ความสุขที่แท้จริงก็เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็จะได้เริ่มสัมผัสว่าคำว่าความสุขที่แท้จริงนะมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะว่าเราขอยืมเอามาใช้กันอย่างเยอะแยะเช่นสุขที่คนดื่มได้อะไรอย่างนี้ สุขจากการเล่นอบายามุขการพนันดื่มน้ำเมาจอยจู้เล่นการพนันท่องเที่ยวคุยกับคนที่ถูกใจหรือมีคนสรรเสริญยืนย่ออะไรอย่างนั้นเป็นต้นแล้วก็เหมาเอาว่าสิ่งนั้นคือความสุขหรือการมีโภคทรัพย์สมบัติมีลาภมียศมีอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวารเราก็นึกว่ามันเป็นความสุขแต่ความจริงไม่ใช่เราก็ยังขอยืมคำนั้นมาใช้อยู่ดีเพราะความสุขที่แท้จริงมันมีอยู่ที่เดียวคือตรงที่ใจเนี่ยมันมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บริเวณแถวกลางท้องนะในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือบริเวณแถวนั้นนะเวลาถูกส่วนแล้วมันจะโล่งโปร่งเบาสบายขยายความสบายมันเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนและเราก็ไม่ทราบว่าจะเอาไปเทียบกับอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้นดังกล่าวที่เล่ามาแล้วเนี่ยมันมาเทียบกับสิ่งนี้ไม่ได้แล้วก็มนุษย์นี่อับจนถ้อยคำพรรษาอัคภาษาที่จะบรรยายความรู้สึกที่เกิดจากใจหยุดนิ่งว่ามันมีความสุขอย่างไรดังนั้นทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาเนี่ยเมื่อมาเรียนรู้ความรู้สากลตรงนี้จะสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ในกลางกายเข้าถึงดวงธรรมใสๆองค์พระใสๆก็มักจะพูดเหมือนกันหมดเหมือนถอดเทปกันมาเลยในทุกภูมิภาคทั่วโลกว่าความสุขไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดไม่ออกบอกไม่ถูกและผู้ที่เข้าถึงนั้นก็เรียนกันสูงกันทั้งนั้นบางคนก็ชำนาญในเรื่องภาษาแตกฉานแต่ไม่อาจอธิบายได้ว่าความสุขที่เกิดจากหยุดจากนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไรแต่เพิ่งจะมารู้จักแล้วก็ชอบมากทีเดียวทำให้เกิดความพึงพอใจจนตกหลุมรักตัวเองเนี่ยว่าแค่เราทำใจหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ยมันมีความสุขยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณได้จริงๆแล้วก็เริ่มรู้จักตัวเองจริงๆแล้วเริ่มรู้จักสิ่งที่ควรแสวงหาแล้วพอมาอยู่ตรงนี้และเริ่มรู้ภารกิจแล้วว่าที่แท้จริงนะคืออะไรในการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วความรู้สึกรักและหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์มันก็จะเกิดขึ้นมาเองความคิดที่จะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็หมดไปความคิดผูกพยาบาทขัดเคืองใครก็หมดไปความคิดผูกพันเกี่ยวกับเรื่องกามสมบัติสตรีสตางค์บุรุษอะไรต่างๆลาภยศสรรเสริญต่างๆมันหมดไปมันอยากจะออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เห็นสิ่งเหล่านั้นเห็นก็เห็นไปงั้นๆน่ะไม่ได้คิดอะไรไม่ผูกพันเพราะได้มาถึงสุขอย่างนี้แล้วจนตกหลุมรักตัวเองนะว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่มีความน่ามหัศจรรย์
เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข แล้วบ่อกเกิดแห่งความสุขก็อยู่ภายในตัวได้เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ตรงนี้แล้วก็เป็นพยานในคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ที่ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มีเพราะว่าเราจะหาคำว่าความสุขหรือก็ถึงความหมายของคำว่าความสุขสองคำนี้ได้ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งเท่านั้นถ้าใจไม่หยุดไม่นิ่งแปลว่าไม่เจอไม่พบและความสุขไม่มีในสิ่งเหล่านั้นที่ทำให้ใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆหลังจากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นล้วนเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดสลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายมีปัญหาอยู่ในตัวของมันเองมันไม่ใช่สิ่งที่ควรแสวงหาเพราะฉะนั้นหยุดกันนิ่งตรงนี้สำคัญวันนี้เรามาฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวในพรรษาแห่งการบรรลุธรรมก็ให้ลูกทุกคนนึกถึงดวงใสๆดังกล่าวนั้นแหละหรือใครคุ้นเคยกับองค์พระใสๆจะนึกถึงพระแก้วขาวใสบริสุทธิ์แทนดวงแก้วก็ได้เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราแต่บางคนนึกแล้วนะอดกดลูกในตาลงไปดูภายในท้องไม่ได้และเมื่อกดไปแล้วก็มุนศีรษะตึงก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพเราแค่ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ในกลางท้องแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปถ้าใจฟุ้งจึงหวนกลับมาภาวนาใหม่ถ้าไม่ฟุ้งเราก็นิ่งเฉยๆเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเช้านี้ขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ
สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันยยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังบันทามิสัพพโสเตตลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหตะสหสัพเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สาธุ